ช่วยกันครบเลยมีโรงงานไม้ด้วยเหรอมีได้ที่ไหนกันครับโอ้ไม่รู้นี่ความรู้ใหม่เลยไม่รู้ไม่ได้เรียนก็จริงครับไม่รู้ว่ามันมีโรงงานไม้ด้วยผมขึ้นมาตลอดโรงงานไม้ที่อยู่ภาคใต้กันหมดล่าครับผมล่าเป็นความรู้ใหม่เลยไม้ยางแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าไม้ยางอื่นไม้ยางแบบนี้ไม้ยางอื่นผมเป็นไม้ยางครับผมไม้ยางล้วนนายพรบอยฮัลโหลบอยโอ้ครับผมโอเคถ้ายังไม่เรียกผมเป็นตัวจริงครับผมโรงงานข้างๆผมก็มีโรงงานไม้ก็ไม้อย่างอื่นนะมีเหมือนกันไม่ใหญ่มากเขาทำพวกประตูพวกตู้เสื้อผ้าตู้หลายๆอย่างนี่แหละครับผมทำทุกวันอาทิตย์วันนึงครับผมแต่ไม้ที่พวกผมเลื่อยอยู่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่เอาตัวไม้อย่างเดียวผมไม่ได้ไปด้วยจริงคนพอไปตัวไม้ไปเรื่อยเขาจะเอาไปอันนั้นก็เป็นวิชาอย่างหนึ่งนะวิชานั้นก็ทำเป็นก็ดีเหมือนกันเหมือนงานช่างนั่นแหละช่างไหลรถอ่ะเป็นวิชาAI มาแทนไม่ได้